น้องสายฟ้าพายุกินแพนเค้กแต่ชาวเน็ตกลับโฟกัสเห็นสิ่งผิดปกติที่คอน้องพายุทำเป็นห่วงมากสายฟ้ากำลังมีสมาธิกับแพนเค้กสำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุลูกชายฝาแฝดวัย1 ขวบกว่าของซุปตาสาวชมพู่อารยาและนักธุรกิจหมื่นล้านโน๊ตวิศรุตล่าสุดครอบครัวนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักของลูกชายมาให้แฟนคลับได้ชื่นใจอีกแล้วล่ะค่ะล่าสุดชมพู่อารยาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะที่ลูกชายกำลังกินแพนเค้กอย่างอร่อยแต่สายตาชาวเน็ตกลับโฟกัสไปที่ลำคอของน้องพายุที่เป็นรอยแดงขึ้นมารีบคอมเมนต์ถามแม่ชมกันยกใหญ่และมีอีก1 จุดที่บรรดาแฟนคลับพุ่งเป้าให้ความสนใจนั่นคือเสียงชัตเตอร์รัวๆที่ได้ยินในคลิปเมื่อมองผ่านกระจกด้านหลังเห็นได้ว่าที่มาของเสียงชัตเตอร์มาจากพ่อน็อตนั่นเองอยู่พร้อมหน้ากันทั้งครอบครัวเลยน่ารักที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากjam.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ